วัสดีครับผมบัตBDแบตเตอรี่นะครับจากรูปที่เห็นอยู่นะครับในหน้าจอตอนนี้นะครับผมมีรูปไดชาร์จอยู่2ตัวนะครับซึ่งเป็นไดชาร์จระบบอัจฉริยะหรือระบบลินนะครับส่วนตรงกลางนั้นนะครับเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับที่ใช้ในการทดสอบการทำงานของไดชาร์จระบบลินนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมีวิธีการใช้เครื่องมือตัวนี้ยังไงกันนะครับไดชาร์จระบบลินคืออะไรครับไดชาร์จระบบลินนะครับก็คือไดชาร์จระบบอัจฉริยะนั่นเองครับผมงั้นมันแตกต่างจากไดชาร์จระบบอื่นอย่างไรครับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับส่วนแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับก่อนอื่นนะครับผมขอแบ่งไดชาร์จที่มีอยู่ในโลกยานยนต์ทุกวันนี้นะครับออกเป็น2ประเภทนะครับประเภทแรกขอเรียกว่าเป็นไดชาร์จระบบเก่านะครับประเภทที่2ก็คือไดชาร์จระบบอัจฉริยะนะครับหรือระบบลินที่เรากำลังจะมีการทดสอบการทำงานให้ดูกันในคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไดชาร์จระบบเก่าหรือเป็นไดชาร์จระบบใหม่นะครับทั้ง2ระบบนี้นะครับต่างก็ต้องมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่เรียกว่า regulator นะครับซึ่งทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของไดชาร์จนะครับทีนี้เรามาพูดถึง regulator นะครับสำหรับไดชาร์จระบบเก่าก่อนนะครับไดชาร์จระบบเก่านะครับก็จะมี regulator อยู่2แบบ2ประเภทนะครับก็คือ regulator แบบติดตั้งภายนอกนะครับแล้วก็ regulator ที่ติดตั้งอยู่ภายในตัวไดชาร์จซึ่งผมขออนุญาตเรียกว่าเป็น cut out กันแล้วกันนะครับสำหรับ cut out ไดชาร์จที่ติดตั้งอยู่ภายนอกนะครับเป็น cut out ระบบเก่าที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับแล้วก็พัฒนามาเป็น cut out ในนะครับที่มีการติดตั้งอยู่ภายในตัวไดชาร์จนะครับตัวนี้ก็จะมีการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับมีระบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาควบคุมนะครับก็ชาร์จได้เสถียรขึ้นแม่นยำขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นcut out แบบติดตั้งภายนอกหรือภายในนะครับก็จะต้องมีการเชื่อมต่อวงจรนะครับเข้าให้ครบนะครับตัว cut out นะครับถึงจะสามารถทำงานแล้วก็ควบคุมการทำงานของไดชาร์จให้เป็นไปตามที่โรงงานเขากำหนดได้นะครับอย่างตัว cut out นอกนะครับก็จะมีปลั๊กอยู่6ช่อง6พินนะครับการต่อวงจรให้ตัว cut out ไดชาร์จทำงานได้นะครับก็ต้องต่อวงจรให้ครบตามขาต่างๆทุกขานะครับทั้ง6ขาอย่างขา E นั่นคือขากราวนะครับขา L นั่นคือขาหลอดไฟรูปแบตเตอรี่ที่โชว์อยู่หน้าปัดเรานะครับเอาไว้เตือนเวลาที่ไดชาร์จไม่ทำงานนะครับก็จะมีรูปแบตเตอรี่โชว์ขึ้นมาที่หน้าจอขณะที่เราขับรถนะครับส่วนขา B ก็เป็นขาไฟตรงนะครับขา F เนี่ยนะครับเป็นขาที่วิ่งเข้าสู่ไดชาร์จนะครับเป็นขาที่เอาไว้เลี้ยงทุ่นโรเตอร์นะครับเลี้ยงไฟที่ทุ่นโรเตอร์ส่วนขา N นะครับเป็นขาที่เป็นสัญญาณเอาไว้ดับนะครับหลอดรูปแบตเตอรี่ที่โชว์หน้าปัดนะครับหรือกรณีที่ไดชาร์จมีปัญหามันก็จะไม่ดับนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวสัญญาณเตือนตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัว IG นะครับก็จะเป็นไฟเปิดสวิตช์กุญแจนะครับซึ่งตัวไดชาร์จนะครับหรือว่าตัว cut out จะสามารถทำงานได้นะครับก็จะต้องมีการต่อวงจรให้ครบตามเงื่อนไขทั้ง6ช่องของปลั๊กพวกนี้นะครับรวมถึงตัว cut out ในตัวด้วยก็เช่นเดียวกันนะครับอย่างขา S เนี่ยก็คือขาไฟตรงเข้านะครับขา IG ก็คือขาเปิดกุญแจนะครับขา L นี่ก็คือขาหลอดโชว์หน้าปัดเหมือนกันนะครับส่วนขา M ก็คือขามอนิเตอร์นะครับพวกนี้นะครับก็จะต้องมีการต่อวงจรของขาต่างๆให้ครบตามเงื่อนไขนะครับตัว cut out ถึงจะสามารถทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของไดชาร์จได้นะครับซึ่งจะแตกต่างนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นความแตกต่างระหว่าง cut out ในระบบเก่านะครับกับ cut out ในระบบไดชาร์จอัจฉริยะหรือ cut out ไดชาร์จระบบลินนะครับเดี๋ยวผมจะเอาภาพตัวอย่างของ cut out ระบบลินขึ้นมาให้ดูนะครับครับที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับก็คือ cut out ไดชาร์จระบบลินนะครับ
หรือ Cut Out Die Charge ระบบอัจฉริยะนะครับสังเกตตรงซ็อกเก็ตนะครับจะมีปลั๊กแค่1พิน1ช่องแค่นั้นเองนะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับไดชาร์จระบบอัจฉริยะนะครับหรือไดชาร์จที่เป็นระบบลินจะมีปลั๊กเสียบแค่1ช่องเท่านั้นนะครับนี่ก็คือความแตกต่างของ Cut Out Die Charge ระบบเก่ากับระบบใหม่นะครับหลักการมันก็คือเขาจะพยายามลดความซับซ้อนนะครับของเรื่องของสายไฟนะครับที่มีหลายเส้นนะครับที่จะต้องต่อเข้ากับตัว Cut Out Die Charge เพื่อให้มันทำงานนะครับจาก4เส้นหรือ2เส้นนะครับก็เหลือเป็นเส้นเดียวนะครับแล้วก็ใช้วิธีการสื่อสารเป็นระบบ LIN bus นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมว่าระบบ LIN bus คืออะไรนะครับแล้วทำไมนะครับถึงต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับในการทดสอบการทำงานของไดชาร์จระบบนี้นะครับในรถยนต์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับกล่องควบคุมระบบต่างๆเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับอยู่ในรถยนต์นะครับอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับมันจะมีการส่งข้อมูลส่งคำสั่งหากันตลอดเวลานะครับที่รถยนต์ทำงานอยู่นะครับโดยรูปแบบการส่งข้อมูลหรือว่าคำสั่งนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3รูปแบบนะครับแบบแรกนะครับเราเรียกว่าระบบ Controller Area Network นะครับหรือที่เรียกกันว่าระบบ CAN bus นะครับระบบที่2นะครับเราเรียกว่าเป็นระบบ Local Interconnect Network นะครับหรือระบบ LIN bus นะครับแล้วก็ระบบสุดท้ายก็คือระบบ Flex Relay นะครับในระบบ CAN bus นะครับก็จะมีให้เห็นนะครับในการสื่อสารข้อมูลกันระหว่างพวกระบบส่งกำลังนะครับพวกเกียร์พวกกล่องสมองเกียร์นะครับพวกเซนเซอร์ต่างๆในเครื่องยนต์นะครับรวมถึงระบบเบรกนะครับซึ่ง CAN bus เนี่ยนะครับจะมีการส่งข้อมูลด้วยความเร็วที่สูงกว่าระบบลินนะครับมีความแม่นยำสูงนะครับแล้วก็จะใช้สายไฟนะครับ2เส้นนะครับส่วนระบบลินเนี่ยนะครับจะเป็นระบบที่มีใช้กันอย่างแพร่หลายในหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับอุตสาหกรรมโรงงานที่ใช้โรบอทนะครับในการประกอบชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับรวมถึงอุตสาหกรรมยานยนต์ด้วยนะครับซึ่งระบบลินเนี่ยนะครับเป็นระบบการสื่อสารที่มีความเร็วต่ำกว่าระบบ CAN bus นะครับแล้วก็มีใช้กันในรถยนต์นะครับในหลายส่วนมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกระจกไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าแอร์นะครับวิทยุนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันต่างๆเหล่านี้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งตัวไดชาร์จที่เรากำลังจะนำเสนอวิธีการทดสอบการทำงานของมันนะครับด้วยนะครับซึ่งใช้ระบบ LIN bus นะครับในการสื่อสารซึ่งมีต้นทุนที่ต่ำกว่านะครับกว่าระบบ CAN bus นะครับส่วนระบบสุดท้ายก็คือระบบ Flex Relay นะครับซึ่งในที่นี้เราก็จะมาเน้นในเรื่องของระบบ LIN bus นะครับซึ่ง LIN bus อย่างที่บอกไปจะมีการส่งข้อมูลหรือว่ารหัสคำสั่งกันนะครับด้วยสายไฟ1เส้นนะครับที่เห็นอยู่ในจอขณะนี้นะครับก็เป็นภาพวงจรภายในนะครับของตัวไดชาร์จระบบอัจฉริยะนะครับเริ่มต้นจากซ้ายมือสุดนี่นะครับก็จะเป็นตัว rectifier นะครับหรือตัวไดโอดนะครับที่คอยแปลงกระแสไฟฟ้าสลับนะครับให้เป็นกระแสไฟฟ้าตรงนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นตัวสเตเตอร์นะครับตัวนี้ก็คือตัวที่มันผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาในรูปแบบของกระแสสลับนะครับถัดมาครับก็จะเป็นตัวโรเตอร์นะครับทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กนะครับ
คอยหมุนตัดกับตัวขดลวดสเตเตอร์นะครับเพื่อเกิดการเหนี่ยวนำแล้วก็เกิดกระแสไฟฟ้าออกไปนะครับในการใช้งานนะครับตัวโรเตอร์ก็จะได้รับกระแสไฟมาจากเลกูเลเตอร์ระบบลินนะครับโดยเลกูเลเตอร์นี้นะครับก็จะได้รับคำสั่งมาจากกล่อง ECU อีกทีหนึ่งซึ่งจะแตกต่างจากไดชาร์จระบบเก่านะครับไดชาร์จระบบเก่าไม่ว่าจะเป็นคัทเอาท์ในตัวหรือคัทเอาท์นอกนะครับตัวคัทเอาท์เองเนี่ยนะครับเขาจะควบคุมการทำงานด้วยตัวของเขาเองนะครับแต่คัทเอาท์ระบบลินนั้นนะครับจะมี ECU นะครับเป็นตัวกำหนดการทำงานอีกทีหนึ่งนะครับโดย ECU นี้นะครับจะกำหนดให้ไดชาร์จทำงานตามคอนเซ็ปต์ของมาตรฐานยูโร6นะครับซึ่งมาตรฐานยูโร6นะครับเขาก็เน้นในเรื่องของประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับให้รถยนต์เนี่ยมีการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ลดการปล่อยก๊าซไอเสียนะครับมันลดได้ยังไงมันประหยัดได้ยังไงนะครับก็ต้องย้อนกลับไปที่ไดชาร์จระบบเก่าก่อนนะครับไดชาร์จระบบเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นคัทเอาท์แบบในตัวหรือคัทเอาท์นอกนะครับจะมีการควบคุมการทำงานของไดชาร์จนะครับให้ผลิตไฟฟ้าออกมาตลอดเวลานะครับนี่คือวิดีโอแสดงการทำงานของไดชาร์จระบบเก่านะครับเมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจแบตเตอรี่นะครับก็จะจ่ายไฟไปให้กับไฟหน้าจอของเราแล้วก็เมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับแบตเตอรี่ก็จะจ่ายไฟไปยังตัวมอเตอร์สตาร์ทหลังจากนั้นนะครับเมื่อเครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของตัวไดชาร์จที่จ่ายไฟให้กับระบบไฟฟ้าภายในรถยนต์ของเรารวมถึงจ่ายไฟกลับเข้ามายังแบตเตอรี่นะครับไดชาร์จจะทำหน้าที่อย่างนี้ตลอดเวลาที่เครื่องยนต์ติดนะครับชาร์จไม่หยุดชาร์จตลอดเวลาจนกว่าเราจะดับเครื่องยนต์นะครับไดชาร์จถึงจะหยุดทำงานนี่ก็คือลักษณะการทำงานของไดชาร์จระบบเก่าวิธีสังเกตนะครับก็คือถ้าเราสตาร์ทรถครับแล้วเราไปยกขั้วแบตเตอรี่ออกดูก็จะสังเกตเห็นว่าเครื่องยนต์มันยังไม่ดับถูกไหมครับถ้าใครเคยทดลองนะครับพอสตาร์ทเครื่องติดชึ่งขึ้นมานะครับไม่ว่าเราจะเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าใดๆก็ตามในรถนะครับแล้วเรายกขั้วแบตเตอรี่ออกทั้งสองขั้วเลยก็ได้นะครับเครื่องยนต์มันจะไม่ดับเหตุผลที่มันไม่ดับก็เพราะว่าตัวไดชาร์จนะครับถูกสั่งให้ผลิตไฟฟ้าออกมาตลอดเวลานะครับแล้วมันก็ป้อนไฟฟ้าที่ผลิตออกมาได้ไปเลี้ยงอุปกรณ์ต่างๆในรถยนต์ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าไดชาร์จระบบเก่าเนี่ยนะครับมันไม่เคยหยุดทำงานนะครับมันทำงานตลอดเวลาแล้วตัวไดชาร์จเองนะครับมันก็เปรียบเสมือนเป็นโหลดตัวหนึ่งของเครื่องยนต์นะครับมันเป็นแม่เหล็กที่มีความหนืดความหน่วงก็ต้องใช้กำลังเครื่องยนต์นะครับในการฉุดเพื่อให้ตัวไดชาร์จเนี่ยมันปั่นกระแสไฟออกมานะครับคราวนี้กลับมาที่ไดชาร์จระบบอัจฉริยะนะครับหรือไดชาร์จระบบลินเนี่ยนะครับตัว ECU นะครับเขาจะกำหนดแล้วก็ควบคุมการทำงานของตัวไดชาร์จนะครับอย่างที่บอกให้เป็นไปตามคอนเซ็ปต์ของยูโร6ก็คือเน้นเรื่องของประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับลดการปล่อยก๊าซไอเสียนะครับซึ่งรูปแบบการทำงานก็จะมีประมาณนี้นะครับอย่างเช่นกรณีที่ถ้าระบบตรวจเช็คว่าณขณะนั้นนะครับแบตเตอรี่เนี่ยมีประจุไฟเต็มอยู่นะครับตัว ECU ก็จะสั่งให้ตัว regulator เนี่ยนะครับหยุดสั่งให้ไดชาร์จหยุดทำงานนะครับตอนนี้นะครับเท่ากับว่าตัวไดชาร์จมันก็ไม่เป็นโหลดของเครื่องยนต์แล้วถูกไหมครับนี่เท่ากับว่าตอนที่มันหยุดทำงานก็สามารถช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้แล้วก็ลดการปล่อยก๊าซไอเสียได้นะครับพอแบตเตอรี่เรานะครับเริ่มมีแรงดันที่ต่ำลงนะครับตัว
ECU มันจับข้อมูลชุดนี้ได้นะครับ มันก็จะส่งคำสั่งไปให้ที่regulator อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้ regulator สั่งให้ Day Charge เริ่มทำงานได้นะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบการทำงานของตัว Day Charge อัจฉริยะนะครับก็จะมีลักษณะเดี๋ยวก็สั่งให้ Day Charge หยุดนะครับสั่งให้ Day Charge ทำงานสลับไปสลับมาแบบนี้นะครับซึ่งจะมีรายละเอียดที่ซับซ้อนกว่านี้อีกนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้ฟังแบบคร่าวๆจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นการสื่อสารระหว่างตัวคัทเอาท์นะครับระบบลินนะครับกับกล่อง ECU นะครับที่เป็นสายไฟเส้นเดียวนี้นะครับมันเป็นการสื่อสารด้วยคำสั่งภาษาลินบัสนะครับซึ่งเราต้องมีเครื่องมือพิเศษนะครับในการทดสอบถึงจะสั่งให้ตัว Cut Out Day Charge เนี่ยนะครับมันสั่งให้ Day Charge ทำงานได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้นะครับผมก็เลยมีเครื่องมือพิเศษตัวนี้นะครับจะมาแนะนำแล้วก็สาธิตให้ดูว่ามันสั่งให้ Day Charge ทำงานได้สั่งให้ Day Charge ลดการผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่างไรนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทดสอบกันนะครับผมโอเคครับก็ตอนนี้นะครับผมมีการติดตั้งไดชาร์จระบบลินเข้าไปที่แท่นยึดเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งไดชาร์จตัวที่เราเอามาทดสอบกันในวันนี้นะครับเป็นไดชาร์จของ Toyota Revo นะครับตอนนี้เราก็ขึ้นแท่นปั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเอาไฟบวกนะครับหนีบเข้าที่หลักบวกตรงนี้นะครับของไดชาร์จโอเคส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องที่เอาไว้ทดสอบการทำงานของไดชาร์จระบบลินนะครับซึ่งมันจะทำตัวเปรียบเสมือนเป็นกล่อง ECU ที่คอยสั่งให้ไดชาร์จทำงานตามที่มันกำหนดนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมจะต่อไฟเข้าไปนะครับทั้งหมด3 สายนะครับเครื่องทดสอบตัวนี้นะครับสามารถทดสอบไดชาร์จได้หลายประเภทนะครับรวมทั้งไดชาร์จประเภท PD ด้วยนะครับโดยในวันนี้นะครับเราจะมาทดสอบไดชาร์จระบบลินนะครับเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะครับผมจะทยอยทำการทดสอบไดชาร์จแต่ละระบบให้ดูกันนะครับโอเคมาเริ่มต้นกันนะครับสายที่มีอยู่ในมือผมตอนนี้นะครับมีทั้งหมด4 เส้น 4 สายนะครับสีดำก็คือสายกราวสีแดงก็คือสายบวกนะครับส่วนสีเหลืองนะครับที่เราจะใช้สำหรับไดชาร์จระบบลินนะครับก็คือสีนี้เส้นเดียวนะครับเพราะอย่างที่ผมได้อธิบายไปในคลิปแล้วนะครับว่าไดชาร์จระบบลินนะครับจะมีสายไฟอยู่แค่เส้นเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต่อสายกราวเข้าไปก่อนนะครับตรงโครงไดสีแดงนะครับหนีบเข้าที่บวกนะครับตอนนี้หน้าจอก็จะติดขึ้นมาแล้วนะครับโอเคเมนูด้านขวามือเนี่ยนะครับผมที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะครับก็เป็นเมนูในการทดสอบไดชาร์จระบบต่างๆนะครับที่มีอยู่นี้ก็ทดสอบได้หลายระบบมากนะครับเราจะทดสอบกันในระบบลินก็คือระบบคอมนะครับตัวแรกนะครับเราก็ไม่ต้องเลือกอะไรนะครับถ้าเราจะเลือกทดสอบระบบอื่นก็แค่กดลูกศรเลื่อนลงนะครับมันก็จะมีการแสดงปลั๊กแล้วก็ตำแหน่งของสายไฟที่เราจะต่อเข้าไปในปลั๊กแต่ละรุ่นนะครับที่เราจะทดสอบนะครับโอเคกลับมาที่ระบบที่เราจะทดสอบวันนี้ก็คือระบบลินนะครับหรือว่าหัวข้อในนี้ก็เป็นโหมดคอมนะครับตรงนี้นะฮะใช้สายสีเหลืองนะครับตัวนี้ต่อเข้าที่ตัวregulator นะครับซึ่งมันเป็นปลั๊กพินเดียวอยู่แล้วนะครับโอเคตอนนี้ผมต่อเข้าไปแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็จะกดปุ่มนี้นะครับให้ระบบมันประมวลผลนะครับโอเคตอนนี้มันพบแล้วนะครับว่า
ตัวคัทเอาท์ไดชาร์จเรานะครับเป็นระบบลินนะครับผมโวลต์ที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับ 12.7 นะครับเป็นโวลต์ของตัวแบตเตอรี่นะครับผมส่วนฝั่งนี้นะครับเป็นโวลต์ที่ตัวเครื่องนี้นะครับจะสั่งให้เจ้าไดชาร์จนะครับหรือเลกูเลเตอร์นะครับทำงานตามโวลต์ที่มันกำหนดนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มนะครับเปิดมอเตอร์เพื่อฉุดไดชาร์จนะครับโอเคตอนนี้นะครับตัวเลกูเลเตอร์ของไดชาร์จนะครับก็สั่งให้ไดชาร์จทำงานแล้วนะครับแรงดันไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 13.0 ถึง 13.1 นะครับตอนนี้นะครับเราจะลองมาสั่งเพิ่มแรงดันไฟฟ้าให้เลกูเลเตอร์นะครับสั่งไดชาร์จทำงานเพิ่มขึ้นตามที่มันต้องการดูนะครับกดปุ่มลูกศรชี้ขึ้นนะครับคือการเพิ่มตอนนี้เราจะค่อยๆเพิ่มนะครับไปเรื่อยๆจะสังเกตเห็นว่าแรงดันไฟฟ้าที่ไดชาร์จผลิตแล้วก็จ่ายไฟไปที่แบตเตอรี่นะครับก็เพิ่มขึ้นตามที่ตัวเครื่องนะครับสั่งนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเครื่องตัวนี้นะครับมันก็เปรียบเสมือนเป็นกล่อง ECU ตัวหนึ่งนะครับที่คอยสั่งให้ไดชาร์จทำงานตามที่มันต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มหรือลดนะครับซึ่งเป็นหลักการของไดชาร์จอัจฉริยะนะครับโดยมีคัทเอาท์ระบบลินนะครับเป็นตัวควบคุมการทำงานของไดชาร์จโอเคตอนนี้แม็กซิมัมสูงสุดก็คือ 15.1 โวลต์นะครับเราสั่งให้มันทำงานที่สูงสุดแล้วนะครับตัวไดชาร์จก็ผลิตไฟออกมาได้ 15.1 โวลต์ตามที่ตัวกล่อง ECU สั่งนะครับถึงจุดนี้นะครับผมขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องทดสอบการทำงานของไดชาร์จที่สามารถสั่งให้ไดชาร์จทำงานได้ถึง 15.1 โวลต์ซึ่ง 15.1 โวลต์หลายคนอาจจะมองว่าโอเวอร์ชาร์จซึ่งจริงกับไดชาร์จระบบเก่าเท่านั้นแต่ถ้าเป็นระบบไดชาร์จอัจฉริยะหรือระบบลินเนี่ยนะครับคุณจะได้พบกับแรงดันไฟฟ้า 15.1 โวลต์อย่างแน่นอนเหตุผลก็เพราะว่าระบบการทำงานของไดชาร์จอัจฉริยะเมื่อเขาตรวจสอบพบว่าแบตเตอรี่มีประจุเต็มนะครับเขาจะสั่งให้ไดชาร์จหยุดทำงานเมื่อไดชาร์จหยุดทำงานจะเป็นหน้าที่ของแบตเตอรี่นะครับที่จ่ายไฟให้กับระบบและเมื่อแบตเตอรี่จ่ายไฟให้กับระบบไปเรื่อยๆจนแรงดันตกต่ำถึงจุดที่ระบบกำหนดระบบก็จะสั่งให้ไดชาร์จกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งในการกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งของไดชาร์จครั้งนี้นะครับเขาจะชาร์จแบตเตอรี่นะครับให้เต็มให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่แบตเตอรี่จะสามารถกลับมาทำงานหรือว่าจ่ายไฟให้กับระบบในรอบต่อไปซึ่งวัฏจักรการทำงานของระบบไดชาร์จอัจฉริยะจะเป็นอย่างนี้ตลอดทุกครั้งที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่ารถยนต์ที่ใช้ระบบไดชาร์จอัจฉริยะจำเป็นจะต้องใช้แบตเตอรี่ที่รองรับกับระบบนี้ด้วยซึ่งก็คือแบตเตอรี่ชนิด EFB นั่นเองครับตอนนี้เราจะสั่งลดนะครับลดลงมาที่ต่ำสุดก็คือ 13.1 นะครับก็จะสังเกตเห็นว่าแรงดันไฟฟ้าที่ไดชาร์จผลิตออกมาก็ลดลงตามที่ตัวเครื่องนี้นะครับสั่งมันโอเคเป็นไงกันบ้างครับนี่ก็คือเครื่องทดสอบการทำงานของไดชาร์จระบบลินนะครับโดยจำเป็นมากๆที่เราจะต้องมีเครื่องมือเฉพาะนะครับในการทดสอบการทำงานของไดชาร์จระบบนี้นะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับผมจะมาแสดงการทำงานของเค
เครื่องตัวนี้นะครับซึ่งมันสามารถตรวจเช็คการทำงานของไดชาร์จได้หลายระบบนะครับรวมถึงตรวจเช็คเฉพาะตัวเลกูเลเตอร์อย่างเดียวนะครับหรือตัวคัทเอาท์อย่างเดียวก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องมือนะครับที่เราจำเป็นจะต้องมีใช้ในการวิเคราะห์การทำงานของไดชาร์จระบบลินซึ่งในอนาคตนะครับไดชาร์จระบบนี้นะครับจะเข้ามามีบทบาทอย่างมากกับรถยนต์ในปัจจุบันซึ่งตอนนี้รถยนต์ในปัจจุบันนะครับตั้งแต่ปี 2014 ขึ้นไปนะครับก็เป็นไดชาร์จระบบลินกันหมดแล้วนะครับหรือเป็นไดชาร์จระบบอัจฉริยะนะครับที่เขาไม่ได้ทำงานตลอดเวลานะครับไดชาร์จมีการหยุดชาร์จมีการชาร์จบ้างสลับไปสลับมาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องมือวิเคราะห์มันนะครับเพื่อที่จะเข้าใจการทำงานของมันแล้วก็ทราบถึงประสิทธิภาพของการทำงานของไดชาร์จด้วยนะครับว่าทำงานได้ตามที่ตัว ECU กำหนดหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่าผมจะนำเสนอเกี่ยวกับการใช้งานของเครื่องมือวิเคราะห์ตัวนี้นะครับให้ดูเรื่อยๆนะครับซึ่งมันมีความสามารถค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ